วัสดีค่ะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรานะคะ ครับผม พีทและเล็กนะคะกับ Little One Plant Nursery ค่ะสำหรับเทปนี้นะคะเราจะมาสอนการบลีดค่ะ ครับ ดอสทีเนียเริ่มจากการดูตัวผู้ตัวเมียก่อนจริงๆแล้วเนี่ยดอสทีเนียเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันสมบูรณ์เพศใช่ไหมคะสมบูรณ์เพศนี่หมายความว่ามันก็จะสามารถติดเม็ดเองได้ ใช่ ป่ะแล้วทำไมเราต้องเขี่ยให้มันด้วย แต่จำนวนมันน้อยครับถ้าเราไม่ได้ผ่านการผสมแต่ถ้าตัวที่ราคาถูกหน่อยอย่างโฟติด้าเนี่ยมันจะติดง่ายมากคุณไม่ต้องไปทำอะไรหรอกมันติด ของมันเอง ใช่สมมุติมี50 เม็ดใน1ดอกมันก็มีมัน50 เม็ดนั่นแหละ ใช่อย่างบางคนนะชอบถามมาว่าอย่างฮอลวูดีไออ่ะทำไมมันติดเม็ดน้อยจังก็เพราะว่า ไม่ได้ผสม ไม่ได้ผสมถ้าผสมเนี่ยช่วยเนี่ยมันจะช่วยได้มากขึ้นค่ะ ใช่ เริ่มจากการแยกระหว่างการดูตัวผู้กับตัวเมียก่อนเริ่มจากตัวไหนดีคะตัวเอาข้างหน้าเราได้ไหม มันได้ ตัวเมีย มันอย่าเพิ่งดูรับลานี่ดีกว่าครับดูประเภทอื่นก่อน อ๋อ เพราะว่า โอเค ดอกมันชัดเจนก่อนรับลานี่เดี๋ยวไว้ดูทีหลัง อือ โอ ฮึ เคเอาดูตัวนี้ แต่ไม่ว่าจะชนิดไหนดอกตัวผู้ตัวเมียก็ลักษณะเหมือนกัน ใช่ลักษณะเหมือนกันแต่ลักษณะที่ไม่เหมือนของลาบลานี่กับตัวอื่นก็คือสมมติฮอวูดดีไอเนี่ยตัวเมียออกมาในระยะหนึ่ง3 วัน2 วัน3 วัน5 วันกันอะไรก็แล้วแต่ในความสมบูรณ์ของดอกประมาณสัก3 วันเอา3 วันเสร็จปุ๊บดอกในระยะที่ดอกตัวเมียกำลังจะฝ่อนั้นตัวผู้มันจะสวนขึ้นมา อือฮึ ในดอกเดียวกัน อือฮึ มันจะพุ่งออกมาเป็นตัวผู้แล้วอองเกสรตัวผู้มันก็จะไปแตะใส่ตัวเมียในดอกนั้น ในดอกนั้นก็จะมีตัวเมียค่อนข้างจะสมมติฮอลวูดดอกตัวเมียมีสัก10 ดอกที่มันกำลังจะยังไม่โรยมันก็จะเป็นสัมผัสกันกับดอกตัวผู้ที่มันโผล่ออกมา มันก็จะทำให้มันติดแต่มันก็ติดน้อยเห็นไหมครับก็ติด5 ดอก10 ดอก นี่คุณพูดถึงดอกอะไรเนี่ย สมมุติตัวผู้กับตัวเมียมันในดอก ดอทอะไร เยวกัน ดอทอะไร ทุกตัวที่ไม่ใช่ อ่าฮะ ลาบลานี่ส่วนลาบลานี่นั้นตัวเมียก็คือตัวเมียมันก็ออกมา3 วัน5 วัน7 วันอะไรของมันแล้วมันก็โรยไปโดยเป็นที่เป็นตัวเมียอย่างเดียวก็คือมันแยกเพศอยู่แล้ว ตัวผู้มันก็ออกมาปุ๊บมันก็ออกมาเป็นตัวผู้เลยไม่มีตัวเมียแล้วมันก็โรยไปเหมือนกันในระยะใกล้ๆกัน แต่ทีเนี้ยดอกประเภทอื่นดอทตัวอื่นมันก็จะเป็นแบบที่ผมว่าในตอนแรกมันคืออย่างนั้นทีนี้ถ้าเกิดเราอยากให้มันติดเต็มติดเยอะเราก็จะต้องผสม เพราะว่าดอกตัวเมียในช่วงของที่มันเจริญพันธุ์อยู่นั้น เราก็ไปเอาตัวผู้จากดอกอื่น ในต้นเดียวกันดอกตัวผู้ออก หรือไม่ก็เอาดอกตัวผู้จากต้นอื่น ที่เป็นฮอร์วูดด้วยกันเอามาแตะมันก็จะติดเยอะขึ้น แต่ถ้าคุณปล่อยมันก็ติดน้อยลงอ่ะก็ติด เพราะมัน อยๆ เกือบสวนกันเหรอมันถึง ใช่ ติดน้อย มันสวนกันแต่ในระยะที่ตัวเมียมันโรยไปเยอะแล้วมันถึงจะออกตัวผู้มา ทีนี้ระยะเวลาของดอกตัวเมียที่สามารถใช้การได้ดีเนี่ยระยะเวลาเท่าไหร่ หมายถึง กี่วัน ก็มันพูดไม่ได้ว่ากี่วัน เพราะว่าเราไม่ได้มีต้นเดียว เราก็ต้องดูว่า ไม่ได้นับ ใช่เราต้องดูว่ามันโอเคนะมัน หน้าตาแบบไหน มั ที่ น แบ ชู บ ชันใสก็เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้ดูในเป็นระยะก่อน แต่ตอนนี้เราพูดในเรื่องรวมๆของมันก่อนตอนนี้เราก็จัดการวิธีการผสมให้ดูเอาน้ำผึ้งมานิดนึง ไหนอะ อยู่ตรงนั้นหัวมุมโต๊ะเราก็จะต้องมีน้ำผึ้งของเราเก็บเอาไว้บ้างนิดหน่อย อือฮึ แล้วก็เอาน้ำผึ้งมาแตะทุกกันไว้ สรุปนี่เราสอนเขาดูตัวผู้ตัวเมียแล้วเหรอจะแตะแล้วเหรอ ก็แตะไปก่อนตัวผู้ตัวเมียเมื่อกี้เราสอนไปในเทปแรกแล้วคร่าวๆทีนี้เรา เอาไหนเนี่ย เอาฮอร์วูดดีกว่า เพราะว่าดอกมันชูชันแล้วก็ดูง่าย คือ มาก อย่างนี้งั้นพี่ถามเลยนะ โอเค ยังไงคือตัวผู้ที่พร้อมที่คุณจะเขี่ยได้ ตัว คือ ผู้ที่ ดู พ แล้ว ร้อ ไม่ ม รู้เรื่อง ตัวผู้ที่พร้อมเหรอครับดี๋ว เนี่ยคือสมมติถ้าดู ตรงนี้ไม่มี ไม่มี อันนี้มันตัวเมียอยู่ตัวผู้ที่พร้อม ตัวเมียขึ้นก่อนแล้วตัวผู้ถึงจะมาใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจะดูจากต้นอื่นแล้วกันตัวผู้ตัวเมียขึ้นก่อนแล้วตัวผู้ถึงจะมาใช่แต่รู้สึกว่าวันนี้ลูกน้องจะกระหน่ำน้ำไปตัวผู้หายเรียบเลยฮะ ระยะในเวลาในการบลีดเนี่ยช่วงไหนเราถึงจะเป็นเวลาที่เหมาะสม เช่นกลางวันกลางคืนเช้าช่วงไหนดีคะ ก็ต้องประมาณ9 โมงครับ9 เพ โม ราะ ง ว่า ไปแล้วความร้อนมันจะช่วยทำให้ละอองเกสรตัวผู้นั้นสุกแต่ถ้าสายหน่อยมันก็จะปลิวแล้วเพราะลมมันจะพามันไป อือฮึ เพราะว่าดอทเนี่ยมันมีวิธีการผสมของมันในธรรมชาติโดยการพึ่งพาลมเพราะลมพัดตัวผู้มันจะลอยไปติดตัวเมียต้นอื่น อือฮึ ทีนี้ถ้าเราอยากชัวร์ๆแล้วก็สัก9 โมง10 โมงเนี่ยเราก็เริ่มซัดผสมได้ อือฮึ ทีนี้เราก็ผูกกันแล้วก็ตีให้มันฟูๆแบบนี้ครับเกสรตัวผู้เราก็เอามาจากต้นชนิดอื่นแล้วกันเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าลูกน้องรดน้ำเมื่อเช้านี้แล้วเกสรตัวผู้หายไปเยอะมากมันโดนน้ำแล้วมันก็จะหลุดไปนะครับแต่มันจะออกมาใหม่แต่มันคงไม่ใช่วันนี้ตอนบ่ายนี้หรอกมันคงน่าจะเป็นพรุ่งนี้มันจะฟูเหมือนเดิมแต่อันนี้เราจะให้ดูต้นนี้มันยังมีความหลงเหลือตัวผู้อยู่เยอะมาก มันไม่เห็นจะเขาเรียกมันไม่เห็นเหลืองเลยมันก็ขาวก็ใช้ได้ใช่ไหมสีไม่ได้บ่งบอกอะไร เหลือง ใช่ อะ ปะ ไม่ค่อยจะดีแล้ว แต่ถ้าขาวๆฟูๆมันจะออกครีมนิดๆมันไม่ได้ขาวจั๊วอะไร อันนี้คือแบบว่าดีใช่ไหมตัวอย่างนี้คือดี ใช่ ใช่ไหม ถ้าเอาคูกันป้ายไปปุ๊บมันจะฟุ้ง ไหน
ละอองมันจะฟุ้งลอยขึ้นไป ไหนว่าคุ้มเดี๋ยวนะ คุณจะไม่เห็นมันหลอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาให้ดูก่อนว่ามันติดภูกันมาเยอะอยู่ เขาเห็นแล้ว มันจะลอยไปตามลม ขาวๆ เลย ป่ะ ใช่แล้วก็จะติดภูกันออกมาเยอะ เดี๋ยวนะโฟกัสไม่ได้ไหนขอดูหน่อย ๆมันไม่เห็นหรอกคุณไอ้ก้อนๆแป้งๆนั่นมันก้อนใหญ่เกินไปมันไม่น่าจะมันใช้ได้อะแต่มันก็รวมๆแล้วมันน่าจะเป็นละเอียดละอองที่เราไม่เห็นด้วยตาเปล่าละเอียดมาก โอเคเดี๋ยวลองถ่ายรูป ต้องขยายกว่านี้ใช่ อือฮึ นี่เราได้เมื่อเราได้เกสรตัวผู้มาปุ๊บแล้วก็เอาตัวเมียแต่จริงๆแล้วคู่ผสมคู่ที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่ควรอยู่แล้วแต่เรา อันนี้ที่เราเลือกมาเป็น เป็น อะไร ลูกผ อะ สมลาบลานี่กับฮอวูด รับอาหารหลายชั้นแล้ว ใช่ น่าจะมีโฟติด้าผสมอยู่ด้วย ไม่เป็นไรเราไม่ต้องไปคุยเรื่องนั้น เราเอาเรื่องเราได้ ผสม เก ให้ ส ติ ร ดก่ ตั อ วน ผู้มาเสร็จแล้วเราก็ป้ายเข้าไปที่ตัวเมียลักษณะของตัวเมียที่พร้อมคืออันเนี้ยแบบดอกนี้ท้องบ้างแล้วในการผสมเราผสมหรือลูกน้องผสมหรือว่าลมพาก็แล้วแต่อย่างลักษณะเนี้ยคือข้างในมีเม็ดแล้ว เพราะว่ามันปูด ใช่ปูดแล้วอันนี้คือลักษณะที่พร้อมที่จะผสมก็คือเป็นแบบนี้ คือถ้ามันท้องแล้วผสม ใส ได้ ใส แล้วใช่ปะ ใสใสขนตรงตั้งทั้งหมดแบบนี้คือที่พร้อมผสมเราก็ ทำไมอะ ป้าย ยังไม่ท้องใช่ไหม ใช่ยังไม่มีการผสมเราก็ป้ายตัวผู้เข้าไปเบาๆแบบนี้แค่นี้เองเบาๆหน่อยนะครับไม่งั้นถ้ายางออกนี่ก็คือก้านมันหักแค่มันพัง ติดแล้ว ค่นั้นใช่ ท้องแล้ว ติด อุ๊ย ติด ถนัด จริง ทำ ถ้าเรามี ถนัดทำ 2 ต้นลองทำดูก็ติดแต่ทีเนี้ยเรามีเยอะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เราทำไปอะเมื่อวานนี้มันลมมันพัดไปยังพัดมาเจอกันหรือยังแต่ก็ในกรณีที่เคยกล่าวไว้ในวิดีโอแรกก็คือมันมีเปอร์เซ็นต์ที่เราผสมเองมีอยู่แล้วจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่จะ 30% 50%แต่มันไม่100แน่นอนเพราะว่าถ้า100ก็ต้องแยกมันออกไปนั่นแหละ ทีนี้เทคนิคการผสมเนี่ยนอกจากมีอันอื่นที่แตกต่างไปจากนี้มั้ยก็คือหลักการก็คือ เดี๋ยว จิ้ม มันทั้งหมด จากตัวผู้เอาไปหาตัวเมีย ใช่แต่ ที่ ก็ พ ต้อง ร้อม แต่ก็ต้องคิดหน่อยว่าไอ้คู่เนี้ยดีไหมเหมาะสมหรือเปล่า อือฮึ ทำแล้วจะออกมาสวยหรือเปล่าก็คิด อือฮึ นิดนึงแต่ ค่ะ ถ้าไม่ได้คิดอะไรมีอยู่2 ต้นเองก็ใส่มันไปแค่นั้นเอ ค่ะ ง ทีนี้ในส่วนของลัฟลานี่เนี่ยมีเทคนิคพิเศษอื่นไหมอย่างเพราะว่าดอกมันเล็กกว่าหรือว่าไม่ก็เหมื ไม่ อน มี กัน ไม่มีเหมือนกันแต่รับแล้วนี่เนี่ยคือต้องทำ ถึงจะติดเม็ด ใช่ อ่าฮะทีนี้เนี่ยพอจะบอกเทคนิคการเพื่อให้มันแอดวานซ์ขึ้นนะเนาะนอกจากผสมแล้วติดเม็ดแล้วเนี่ยการพัฒนาสายพันธุ์เพื่อให้แบบมีไม้ที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆ เช่นอย่างต้นนี้ ก็ต้องไปหาพ่อแม่ที่ดีมาว่าไม้ห่วยแตก2 ต้นมาใส่ด้วยกัน มันก็ห่วยแตกอยู่ดี มันไม่มีทางที่จะเอาโพธิด้า2 ต้นมาผสมกันแล้วออกมาเป็นฮอลวูดเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องไปซื้อฮอลวูดมาฮอลวูดไม่สวยอยากไม่ดีเขาก็ไม่ได้เล่นกันขายก็ไม่ได้ ออกมาหน้าตาก็ไอฮอลวูดหรือเปล่าวะแต่ถ้าไม้ฟอร์มดีลักษณะใบที่ดีหรือลักษณะใบที่ใช่แล้วเอามาเจอกัน อือฮึ มันก็สวยอยู่แล้ว ทีนี้แล้วอย่างจิปโซไฟล่านี่ล่ะคือดอกเนี่ยมันจะคว่ำลงมันไม่เหมือนอัน ไม่ อื่ ได้ นคือ ค ดอก ว่ำครับทิปโซอยู่ใต้ดอกอยู่ใต้ใบ ใช่ดอกอยู่ใต้ใบเห็นไหม ลัก แต่ ษ มัน ณะ ก็ ลักษณะคว่ำลงนั่นคือลักษณะยังไม่พร้อม ถ้ามันตรงๆอย่างเงี้ยมันจะพร้อม แต่ถ้ามันอย่างเงี้ยมันยังไม่พร้อม ตรงๆแต่ก็ไม่ขึ้นอย่าง ใช่ นี้อยู่ ใช่ ดี ไม่ ถู ขึ้ ก น ปะ ถ้าไม่ขึ้นถ้าขึ้นอย่างนี้หมายถึงว่ากำลังจะเอาลูกเม็ดดีดออกไปแล้ว อ๋อ ทุกชนิดจะเป็นเหมือนกันหมดแต่รับลานี่ไม่เป็นรับลานี่ไม่ได้ชูแบบชูก้านดอกเพราะดอกมันสั้นมาก อือฮึ ไม่อยู่มันอย่างนั้น แต่ข้อดีของรับลานี่ก็คือเวลาดีดเม็ดจะดีดไม่ไกล อือฮึ ถ้าขี้เกียจเก็บก็เอาตั้งไว้แล้วก็มีกระบะทรายกว้างๆมันก็จะดีดอยู่แล้วแวกนั้นมันไม่ไกลมากถ้ารับลานี่นะชนิดเดียว นอกนั้นไปกันนู่นเลย3 เมตร 5 เมตร แล้วในส่วนของจิปโซเนี่ยมันมีเทคนิคอะไรพิเศษมาเห็นคนอื่นเขาทำกันยากจัง มันก็ไม่มีอะนะของเราก็ทำของเราได้อยู่เรื่อยๆเป็นระยะแหละ ก็คือ แต่ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงๆไปช่วงก่อนนั้นดอททุกตัวเลยไม่มีดอกไม่มีเม็ดมีแต่ดอก เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันมันจะถึงฤดูมันถามเพื่อนในแวดวงก็เหมือนกันคือระยะประมาณสักพฤษภาเนี่ยมันจะไม่มีเม็ดเลยมีหย่อมๆแหยมๆแทบจะเก็บไม่ได้ แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยช่วงระยะนี้เก็บเม็ดได้เยอะมาก อือฮึ ใช่ ก็ แต่ สรุป จิปโซ ว่ามั มันเป็นของมันก็อย่างเงี้ย คือถ้ามีดอกก็ใช้เทคนิคเดียวกันก็คือเคลียร์จากตัวผู้ไปหาตัวเมีย ใช่ ค่ะ จิป แค่ โซ นั้น สมมุติถ้าจิปโซเนี่ยมันเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะมีราคาสูงอยู่ ต้องช่วยเคลียร์เลย เราก็เอาปุกกันเคลียร์มาให้สะอาดแล้วก็ป้ายมันตัวเดียวพอตัวผู้มันเริ่มฟูๆหน่อยเราก็จะเห็นว่ามันมีตัวเมียอยู่ในนั้นด้วยพอดี หรือไม่ก็ดอกข้างๆมีตัวเมียอยู่เป็นตัวเมียแล้วก็เราก็ตัวผู้ที่ดอกเนี้ยไปถูกับดอกข้างๆต้นข้างๆในกลุ่มของจิปโซเหมือนกัน เราไม่ต้องเอามันเข้ากับใคร เพราะว่าตัวมันเองมันขายของมันได้ อือฮึ นะ สำหรับดอสทีเนียเนี่ยหนึ่งต้นเนี่ยมันมีหลายดอกถูกปะ ครับ ทีนี้ในหลายดอกเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะสุกพร้อมกันมาพร้อมกันต่างคนต่างมาใช่ไหม ใช่ เพราะฉะนั้นมันทำให้เราอะสามารถเซลล์ตัวเองได้ หมายความว่าต้นเดียวกันแต่เมื่อมีหลายดอกก็คือแค่ข้ามดอก ใช่ ถูกไหม ใช่ แล้วในทัศนคติของคุณเนี่ยถ้าเรามีช้อยส์คือมีหลายๆต้นเซลล์ตัวเองมันก็ไม่ค่อยเวิร์กไหมหรือว่าเซลล์ตัวเองก็ไม่ได้ผล ถ้าเป็นไม้แบบมหาเทพเลยแบบว่าสวยมากทั้งใบทั้งลำต้นทั้งอะไรมันเพอร์เฟ
เฟกสมบูรณ์มากแล้วมันเป็นไม้ที่สมบูรณ์เพศเราก็เซลล์ตัวเองไปบ้างเอาลูกเก็บลูกมันไว้เพราะว่ามันออกมามันก็ค่อนข้างจะเหมือนแม่มันแล้วเราก็ต้องทำบ้างดอก2 ดอก3 ดอกอะไรก็ทำไป แต่ในเวลาเดียวกันแล้วก็ดอกอื่นแล้วดอกอื่นจังหวะอื่นดอกใหม่ขึ้นมาแล้วก็เอาอื่นที่เป็นเทพในแขนงอื่นใส่เข้าไปมันก็จะได้ลูกออกไปที่สวยขึ้นแตกขึ้นแต่ถ้ามันสวยอยู่แล้วก็แต่ถ้ามีต้นเดียวก็เขี่ยไปไม่ต้องเขี่ยก็ได้มันก็ติดมันมีเทคนิคขั้นเทพอื่นไหมคุณเช่นการจะสร้างอย่างเมื่อก่อนเนี่ยการจะมีด่างฮอลวูดสักตัวเนี่ยมันยากมากใช่เดี๋ยวนี้เยอะเดี๋ยวนี้เห็นทำกันได้เยอะหรือว่าการที่จะมีแบบนี้ปั้นไอ้ตัวที่ได้รางวัลมิสซิสสมิธอย่างเงี้ยกว่าจะปั้นมาถึงตรงเนี้ยคุณมีแนวคิดเทคนิคยังไงกว่าจะซ้อนกันได้ลาบลานี่ด่างเราหาวัสดุหาต้นไม้หาตัวด่างที่ค่อนข้างจะนิ่งมาก่อนเริ่มจากตัวด่างค่อนข้างจะนิ่งก็คือเราเลือกโฟติด้านี่แหละเพราะว่าตอนนั้นมันไม่มีอะไรมีแค่โฟติด้าอย่างเดียวมีรับรหัสแหลมมาต้นหนึ่งแล้วก็ไปหามาเราก็เอารับรหัสลูกผสมนั่นน่ะมันผสมกับโฟติด้ามาแล้วแต่เราไม่ได้คนทำแล้วเราก็มาเลือกด่างเราก็คัดด่างที่มันคมเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องด่างวันหลังดีกว่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่องของเราจะมาพูดด่างใช่สรุปนะคะก็เอาเป็นว่าเรื่องของด่างดีเลย์ทำยังไงให้ไม้ด่างการสร้างไม้ด่างเอาไว้ในคลิปหน้าแล้ววิธีการดูด้วยครับก็คือวิธีการดูก็คือจะดูยังไงให้มันขาดใช่ว่าด่างสวยด่างแท้ๆไม่หายแน่โตมาสวยแน่นอนไม่ได้ดีเลย์แบบด่างระยอดหรือไม่ก็หายไปเลยทั้งต้นอย่างเงี้ยมันยังมีอยู่ในแวดวงของดอสทีเนียเพราะว่าด่างมันไม่นิ่งมันเป็นแบบนั้นนะครับค่ะก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะแต่ถ้าใครชมผ่าน YouTube นะคะก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะครับขอบคุณนะคะครับครับเป็นการเช็คว่าใครดูวิดีโอของเราจบหรือเปล่าถ้าไม่มาแซวก็แปลว่าดูไม่จบสวัสดีค่ะ